เมื่อวานผมพยายามกระโดดน้ำฆ่าตัวตายผมมันก็แค่มนุษย์ไร้ค่าคนหนึ่งผมไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปซะด้วยซ้ำทุกความเจ็บปวดที่ผมเคยทำย้อนกลับมาถาโถมใส่ตัวผมแทนและผมก็รู้ตัวแล้วว่าผมต้องรับผิดชอบและรับโทษจากสิ่งที่ผมเคยทำเอาไว้อย่างน้อยผมแค่ไม่อยากให้นิชิมิยะต้องร้องไห้อีกแล้วนั่นนิชิดะไม่ใช่เหรอคนที่พยายามฆ่าตัวตายน่ะเหรอให้ฉันกับนิชิมิยะเป็นเพื่อนกันได้ไหมได้โปรดพระเจ้าให้ผมได้แข็งแกร่งมากกว่านี้จากนี้ผมจะไม่หนีปัญหาอีกต่อไปแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้ผมจะเงยหน้ามองทุกๆคนตั้งแต่พรุ่งนี้ผมจะฟังเสียงของทุกคนตั้งแต่พรุ่งนี้ผมจะทำสิ่งที่ถูกต้องอยากให้นิชิมิยะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองสักครั้งหนึ่งแล้วก็นิชิมิยะเธอรู้ใช่ไหม